นี่โอ้ยน้องกล้องน้องกล้องแกงมาสิบอกไม่หรอกครับอย่าชมนี่ดอกไม้ทองคำนี่น่ารักมากเลยของน้องกล้องนี่น่ารักนี่ครับผมทองคำเพื่อนวิ่งออกมาจริงขอบคุณ